ฟังพระธรรมเทศนาแสดงโดยหลวงพ่อชาสุปัทโธเจ้าอาวาสวัดหนองปลาพงแสดงที่ศาลาบ้านหาใกล้ๆกับถ้ำแสงเพชรในลำดับต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิเราจะเป็นนางตามสบายวันนี้เป็นวันแรกเพื่อจะมาได้ก้าวเข้ามาสู่บรรหารเพื่อการจะทำบุญเพื่อมาพบกับญาติโยมทั้งหลายที่นี่บ้านไต่บ้านไต่บ้านหาดบ้านตะกุงบ้านหัวไร่ทำบุญเพื่อบ้านที่ซื้อเพื่อมีหลายบ้านมาร่วมกันถือเอาโอกาสที่นี่มาพบกับญาติโยมที่อาตมาเป็นพระที่อยู่ต่างถิ่นถึงอยู่ต่างถิ่นก็ตามนะพระก็คือรูปของพ่อไม่ออกกันดีคนมันดีใจฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดวันหาดมีการกระทำบุญประจำวันประจำปีตามฤดูกาลที่ทำมาในทุกปีการกระทำบุญมีหลายอย่างหลายประการมีมหรสพทุกอย่างที่ทำมาแล้วและปีนี้การกระทำบุญนั้นเพื่อเป็นแบบอย่างของหลักพุทธศาสนาฉะนั้นจึงตัดพวกเครื่องตีเครื่องร้องรำทำเพลงต่างๆออกอันประชาชนทั้งหลายที่เคยทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษนั้นพอออกเข้าหรือไม่ออกเข้าบางคนก็อาจจะสงสัยว่าการจะทำบุญนั้นมันอาจสิบ่ดีบ่งามบ่เป็นบุญบ่เป็นกุศลเพราะว่าเฮาเนี่ยบ่ได้สนุกเฮฮาร่าเริงต่างๆฉะนั้นจะให้ญาติโยมมันพิจารณาการจะทำบุญในบรรหาที่นี้เพื่อเป็นตัวอย่างเป็นแง่รักพุทธศาสนาหนึ่งว่าให้น้ำงัวน้ำกล้วยมาขาสองว่าให้พากันกินเหล้ากินยาการกินเหล้าเมาสุราการน้ำสัตว์ที่มีคุณทั้งหลายงัวกล้วยมาขานั่นมันเป็นการกระทำบุญมันเป็นคือบุญนั่นนี่คือมันตัวบุญนั่นมันบ่มีคล้ายๆว่าสัตว์ที่งัวที่กล้วยนั่นเท่ากันกับพ่อแม่เฮาก็ได้มันเป็นย่านพาหนะพวกเฮาทั้งหลายก็ถือว่าเอามันมาขามาแกงกินน่ะตามต่อใจมันเฮ็ดอย่างไรมันก็ได้สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้เพราะมันเป็นสัตว์โดยสารแต่มันเป็นสัตว์ที่มีคุณในหลักการพุทธศาสนาอันนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าคารวะจะวิวาโตจะสันตุติจะกตัญญูตาพระพุทธเจ้าเสนอคารวะสิ่งบุคคลที่มีคุณโดยสัตว์ทั้งหลายที่มีคุณอย่างงัวควายเป็นสัตว์ที่มีคุณเยอะหลายมีลูกเข้าแต่ละคนหลานเข้าแต่ละคนญาติพี่น้องเราแต่ละคนทั้งตัวเราเองเป็นต้นก็จะได้เขาเลยน้ำมากินนั่นเนื่องจากงัวควายมันขาดให้ไถหน้าซึ่งจับทั้งหลายเหล่านี้บ่ได้มีหยังกับเฮาเลยถึงเฮ็ดเบื่อจะไปหากินหญ้าบ่ได้กินเขา
เฮาเนี่ยมันดีแสนดีแสนเกิดแสนประเสริฐที่เขามาช่วยลูกช่วยหลานช่วยชีวิตช่วยชาติศาสนาที่เราทั้งหลายเป็นอยู่จัดทั้งหลายเรานี่เราควรเคารพเราควรบูชาควรยกไว้เป็นสัตว์ที่มีคุณแผนกนี้ฉะนั้นจัดถ้าหากว่าขาดจัดทั้งหลายเราเนี่ยบุคคลที่บ่ฮู้จักคุณของสัตว์ที่มีคุณเมื่อบุคคลที่บ่ฮู้จักคุณของบุคคลที่มีคุณน่ะบาปหลายได้เข้าได้น้ำมาได้กินได้ทานเลี้ยงชีวิตได้ขายได้เงินได้ทองมีความสุขนั่นเมื่อได้ปรากฏได้ว่าบ้านหาดบ้านตะกุงที่บ้านเป็นไหนไปขายเขามาเลยได้เงินไม่หลายได้ไปซื้อตู้หูมาให้ขั้วอยู่ตู้บ่เคยได้เงินบ่เคยว่าจะมาถือของามๆให้นั่นบ่มีบ่เคยว่าจะไปซื้อสอยมาให้งัวให้ควายอยู่ตู้อยู่เรื่อยบ่เคยเห็นเฮ็ดหน้าเฮากินซื่อกินแล้วก็ปล่อยไปกินหญ้ายังสิไปฆ่ามันไปตีมันไปเอาเลือดเอาเนื้อมันมากินอีกอันนี้อาตมาว่าก็คือจังสิหลายโคตรซะเฮานี่แหละมันเป็นบาปมันเป็นกรรมบุคคลที่มีคุณด้วยสัตว์ที่มีคุณเราควรให้อภัยสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ไม่ไล่มาแล้วอย่างลูกอย่างหลานสื่อใจปล่อยส่งหูหน้าดีตามาเพื่อให้เพื่อลูกเพื่อหลานโง่ขั้วเนี่ยขั้วกินหญ้าที่ตามกระเสือภาษาที่คือให้มันแก้มีไพ่เห็นมันขอให้มันมีเกิดขึ้นอยู่ในตัดข้างกระจายอยู่อย่างนี้นะมันก็น่าสงสารมันไม่ได้เอาหยังน้ำเฮาเลยแล้วก็ควรภาวนาคนคิดบางที่ขอนั่นดูขาดออกเรื่อยนี่คือตัวขอนั่นตัดข้างกระจายคือกักสินะงานอย่างนี้จะจัดเนี่ยเฮาอันนี้ก็น่าคุยมีแต่ควรที่เจรณาแต่ประการที่นี้ฉะนั้นอาตมาจึงร้องขอน้ำยาสีพี่น้องทั้งหลายผู้เราทั้งหลายมันมีใจเป็นบุญเป็นกุศลเมื่อทำบุญกันตัดสิ่งใดออกประการที่สองนั่นจะตัดเราออกจากเราไม่เครื่องมึนเมาถ้ากินเข้าไปเรื่อยเป็นบ้าถูกไหมพระพุทธเจ้าคนสอนว่าจะได้กินเราเป็นบ้าตายไปศาสนาเป็นบ้ามันว่าหาเจอศาสนาเราชาตินี้จะเป็นบ้าจ้ะแต่กินมาเห็นแล้วโค่นแล้วรู้สรุปเลยเจอใหม่เจอไรเจอหูเจอมาลาทอลาเนื้อบ่แห้งแต่แห้งเนื้อหนังบ่หมันบ่เนื้อแต่ว่ามันหมันมันเนื้อมันทองบ่มีแต่ว่ามันนี่มันลายเกิดเป็นคนดีเลยมันเป็นดีอย่างนี้สิล่ะที่ท่านเป็นอย่างอาจารย์นานนี่แหละที่นี่การจะทำคุณงามคนดีทั้งหลายนั้นคือใจเฮาที่รับรู้รับผิดรับเอาบุญรับเอากุศลนั่นถ้าหากว่าใจเฮาไปเมาก็เด้ผู้เดียวนั่นแหละโลกกายเฮามันสิใจเป็นบ่วาจาสิใจเป็นบ่อันนึงสิใจเป็นบ่คือกันต้องมีลูกน้อยอยู่ในบ้านเฮาหลายคนพ่อแม่ถ้ากันไข่เบิดตายเบิดจังซี่มันสิกินหยังบ้างมันสิตัดน้ำเป็นบ่มันสิหาเงินหาทองเลี้ยงดูกันเป็นบ่มันก็ตายกันเท่านั้นเองทันใดใจเฮาไปเมามืดเนี่ยที่ว่าเป็นไงใจเฮาเป็นบาปเนี่ยมันบุญมันบ่มีบุญเข้าบ่ได้เพราะใจมันเป็นผู้เป็นบุญเป็นบาปอันนี้เป็นประการที่สองฉันใดฉะนั้นการกระทำบุญนั่นนี่อาจจะมาจึงร้องขออยู่การเงินเมานั่นไม่เป็นของที่บดีเพราะว่าบุคคลเล่าทั้งหลายนั้นต้องการคุณงามคนดีมีไผ่ที่จะพ้นกระจายอันที่จะให้บุคคลเป็นคนดีได้นั้นนอกจากศีลธรรมนอกจากข้อดีไปแบบนี้หาวันใดก็ไม่ได้เราดีได้ทุกคนผู้ดีก็เอาไม่ได้เอาดีก็คนกี่ตัวมึงนี่ถาม
มาได้ตัวหั่นน่ะเฮ็ดอีหยังก็ตัวหั่นน่ะตบเท่านั้นเอาดีนะบ่ได้ฉะนั้นเฮาพากันต้องการคุณงามความดีการกระทำบุญนั่นก็คือการกระทำคุณงามความดีนั่นเองเพื่อแผ่ความเมตตาอารีให้เป็นประโยชน์เฉพาะตัวเราและประโยชน์เฉพาะบุคคลอื่นที่หลักพุทธศาสนานั้นญาติโยมทั้งหลายมีศรัทธาอยู่มีลูกก็บวชลูกมีหลานก็บวชหลานมีอาหารการอยู่การกินก็ให้กินในทานด้วยศรัทธาคือความเชื่ออะไรนั่นให้เชื่อที่เจรณาที่เชื่อไปวัตถุสิ่งทุกอย่างกับบ่แม่นให้เชื่อที่มีเหตุมีผลคันบ่มีเหตุมีผลแล้วมันบ่เกิดประโยชน์คือกันกับคนบ่รู้จักบุญมันสิสร้างบุญมันก็บ่ได้บุญพอมันบ่รู้จักบุญนั่นนี่ล่ะเฮาบ่พากันเข้าใจทำบุญอะไรมันถือแต่บาปถือแต่พวกตัวสารามุกคนโง่เจ้าบุญน่ะเป็นไปทัวนั้นมีประชาชนอันนี้มีท่านอันนึงคนเราที่เราให้ฟังนี่บุรุษคนนึงขวงเมื่อเอาเงินเขาไปมาวันนึงจากกรรมฐานเดินไปมันอยู่ฟังน่ะแล้วเอื่นเป็นพอออกมาแบบว่าเมื่อขวบนี่ว่าแล้วกันเขาเนี่ยจะสำคัญเลยมันนี่ขนาดนี้เป็นยังไงว่าจันนะว่าอันนี้จะแปลเป็นคนฉลาดอยู่คนนึงที่กันฉลาดตรงนอกข้างเลยหรอกยังไงเขาเราเป็นที่ขวบจะเอาหรอกเอาเพื่อมาให้ไปขี่ไปแล้วว่าเลิกเอาบุญถามเอาบุญเอายังไงเราก็บ่เอามันมีบุญแล้วที่เอาบุญเราไม่เคยได้ยึดอะไรนี่คือนะเอาบริการเอาบอกกองให้มันก็บ่เอาขาให้ก็บ่เอาจะได้บุญมุ่งทำไมก็เห็นอยู่อันบุญคนว่านี่ก็เคยได้ยึดอะไรเลยพระเจนปัญญาขู่ด้วยน้ำมันมันไม่ได้บุญพระเวทปัญญาเห็นเงียบหนาตบตาเสียวสีดำเดือดร้อนเอามาหันนี่เนาะมันบุญกับตัวบุญกับตัวอยู่ไม่น้อยต้องมีแต่เรื่องระหว่างเลยเอามาให้เบิ่งไม่คือน้อยเดียวกันนะว่าของดีมันมีหน่อยเฉพาะบุญไม่คิดทีเดียวเนี่ยเอาให้ไปดีใจเนี่ยความเมื่อจงได้ดีใจมันบุญมันก็เห็นน้อยดำๆมันนี่อย่างนี้ของคนหมู่เจ้าบุญนี่จะว่าอย่างไรไปเจ้าไว้นอนเอาว่างหลังมีกี่ตัวไว้หน่อยในมดงามจะเชื่อมาขาดไปไล่ไว้ยันจะไปกินวัดบุญมันที่วัดหอนเถื่อนบุญไปมดงามแบบมาขาดไปมันไล่ไม่ได้มันตึงหาถึงโอ้ยบุญอยู่ว่ากินกันตับนุ่ยท้องซักเอาเป็นมดเอานี้สำหรับบุญอยู่บุคคลใหญ่แต่ที่เยอะที่มดเอาไปกินมันก็แล้วกันนั่นแล้วแม่เนี่ยมันบุญมันที่ขึ้นเป็นหน่วยก้อนเป็นว่านั่นแล้วเชื่อที่มันจะบุญจริงที่หลังก็จะเข้าใจว่าจะจัดฉันใดเข้าเป็นลูกพระพุทธเจ้าตัวลูกเข้าก็เคยบวชวัดเข้ากับมีวัดมีว่าเกิดมาที่ไปกินไปท่านอย่างที่นั่นก็ยังไม่ใช่บุญแล้วบุญมันเป็นอย่างไรเข้าเพราะว่าการหูจักจะสั่งบุญนั่นบุญนั้นจะไปเหยียดเยียนเขาไปอิจฉาเขาไปพยาบาทเขาบุญคือคุณงามคนดีใจเขามีเมตตาสงสารกันยังบรรหาบรรคุ้มบันทั้งหลายมาร่วมกันมันคือพ่อแม่เดียวกันเนี่ยมันใครก็คือกันเมื่อคืออ้ายคือน้องกันเป็นเพื่อนเกิดคือกันเพื่อนเจอคือกันเพื่อนเจ็บคือกันเพื่อนตายคือกันเข้าเชื่อพระพุทธเจ้าพุทธศาสนาเนี่ยเดี๋ยวเขาพัฒนาถือมาอันศาสนาน่ะก็ไม่ออกเขาก็พูดเอาได้ง่ายๆเลยยักษ์นี่คือศาสนาคำว่าศาสนาแล้วคนพูดกันยังไงว่าศาสนานี่นะเป็นศาสนาก็เป็นของผู้นำคนไหนก็นี่เลยบารมีเกิดปัญญาบารมีนะว่าบารมีน่ะก็จะเป็นอย่างทั้งไม่ออกทั้งแต่เราเมื่อมุจจาจะไปเกิดบารมีตั้งแต่เป็นบุญมงคลบุญผมก็ยังว่าบารมีน้
เดี๋ยวมาถวยจำเกิดปฏิปฏิเป็นแต่เรื่องนี่ละเฮาโง่เงาเอาทุนหลายนับถือพระพุทธศาสนาเฮาวงจักแล้วพระพุทธเจ้าสอนให้มีผลบนยังเชื่อโรดเลยเชื่อคือบุรุษขามเมื่อไหร่ไม่ได้เชื่อจะสั่นมันจริงสีดังเขาเข้าคือกันนั่นแล้วการจะทำบุญเมื่อไรนะทำเจ้าบาปอยู่เอาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันขาดุกินเหล่าดุตีกันหัวแตกก็ยังมาทำบุญอย่างนี้มาทำบุญอย่างนี้มันมีแต่สื่อมันที่นี่การจะทำบุญบริเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าบ้านไหนยังอิจฉากันอยู่ยังพยาบาทกันอยู่ยังรักกันอยู่นั่นยังเบียดเบียนกันอยู่บ้านนั้นบ่มีบุญคันคนมีบุญเนี่ยสบายเห็นพ่อเพิ่นก็คือพ่อเฮาเห็นแม่เพิ่นก็คือแม่เฮาเห็นลูกเห็นหลานเพิ่นก็ลูกเฮาหลานเฮาเห็นของเพิ่นก็คือของเฮาช่วยกันสามัคคีกันมันคือกันวัตถุสิ่งตัวอย่างพาบ้านใดเมืองใดเป็นอย่างนี้น่ะสบายถ้าเราโมจานี่ว่าโตจาพ่อแม่ลูกเต้าเคารพพ่อเคารพแม่ผัวเมียเคารพกันวาวไพราชดรเคารพเจ้าเคารพนายเจ้านายสงเคราะห์ลูกหลานวาวไพราชดรเรียบร้อยตั้งป้องกันในทางที่ดีบ้านนั้นมีบุญบ้านนั้นเป็นบุญเป็นกุศลบุญมันเป็นอย่างนั้นผลมันเกิดขึ้นมาจังเป็นบุญบุญนั่นมันไม่ได้ทำครบตัวทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจเข้าในวงจักรวาระพุทธศาสนาเป็นอย่างไรการกระทำนี่เป็นกรรมให้พากันเชื่อผลของกรรมคือการกระทำเฮานั่นเองพวกเจ้าทั้งหลายก็คอยเชื่อกรรมเชื่ออย่างอื่นเมื่อถึงพระราชนาใจคือพระพุทธหนึ่งสัตธรรมหนึ่งสัตว์สงฆ์หนึ่งบวกเคยพิจารณาบรรพบุรุษเคยถือมาเคยทำมาเคยกายกันว่าวันนี้เลยบ้านเฮาทำบุญตามธรรมดาเขานั้นปีหนึ่งทำบุญอย่างนี้เบิกบ้านทำบุญเบิกบ้านยังไงเบิกผีปลาออกจากผีบ้านหาจับป่วยมาเห็ดพุ่งหนางัวหนาข้วยเอาเขาแดงเขารำจำเลยไปตรงทำบุญเบิกบ้านเบิกผีปลาเอาไปเป็นผีบ้านจังสิจะเบิกผู้ใดนี่ไหนเดียวว่านี่ยังถ้าบุญเบิกบ้านเบิกผีปลานั่นคือเบิกควบตัวออกจากเฮ้านั่นแหละเบิกควบคิดออกจากเฮ้านั่นแหละเบิกควบบดีออกจากเฮ้านั่นเองอันใดเขาสร้างควบตัวสร้างกายสร้างควบตัวสร้างวาจาสร้างควบตัวสร้างใจมันมีแล้วคอยพยายามอันใดมันเป็นโทษพูดอันใดมันเป็นโทษทำอย่างใดเป็นโทษคิดอย่างใดมันเป็นโทษแก่บ้านแก่เมืองแก่ที่แก่น้องคิดแต่มันบริกรรมที่กันใจอันนั้นแหละเบื่อคนนี้จับใจพยายามละอันนั้นพยายามถอนอันนั้นเดี๋ยวพวกเข้าทั้งหลายบริเป็นจังใจเดี๋ยวคิดอย่างอื่นบริเชื่อเจ้าของบริเชื่อการเจ็บไข้ไหลอุ่นการบริสุทธิ์สบายอันนี้อันนั้นไปโทษไปอย่างอื่นเชื่ออย่างอื่นเชื่อผีเชื่อเทวดาเชื่อพูดผีปีศาจเชื่อวันหันวันนี้เชื่อพระเจ้าเนี่ยเชื่อตาใจนอกเชื่อมือวันชัญญามือนั่นดีมือนั่นบ่ดีเดือนนั่นดีเดือนนั่นบ่ดีเป็นอะไรเป็นเชื่อของจังสันฉะนั้นเฮาทั้งหลายได้ไปสุดตัวจะจริงแล้วนั้นมาจริงเท่านั้นมาจนเหตุให้เป็นเหตุให้เป็นได้ให้เกิดให้คลายให้บริดีนี่แห้งเป็นนี่เป็นนั่นเป็นได้ถ้าบุพกันหุ่นจักความจริงพระพุทธเจ้าเป็นวัยสอนทั้งหลายเรานั่นเรามือว่านท่านย่ามนั่นบอกว่าดีอยู่ทุกมือแต่ละมือดีก็ดีอยู่มืออื่นก็ดีขณะอื่นดีเลยขณะอื่นก็ดีเนี่ยมือดีทุกมือไรก็มือดีมันมือดีกินน้ำเข้ามันเป็นน้ำมือน้ำวันพุธวันจันทร์วันข้านวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์มันดีอยู่ทุกมือวันนั้นมันดีบ่ดีมันเป็นอย่างนั้นคือการสับถวยใจแจงนะคือการสับถวย
วยแกงที่ว่าเท่านั้นแล้วถ้วยนั่นมันบ่ฮู้จักฮ้อนเดี๋ยวบ่ฮู้จักเข้มเดี๋ยวบ่ฮู้จักจางถ้วยนั่นมันเป็นของรับแกงไม่ซื่อๆเนี่ยไปฮู้จักคนผู้ไปกินแกงฮู้จักฮ้อนฮู้จักเข้มฮู้จักจางฮู้จักแซ่บบ่แซ่บเป็นคนฮู้จักถ้วยฮู้จักอีหยังมื้อวันท่านยามปีเดือนที่มันก็ถ้วยย่ามันมืดกับมืดย่ามันแจ้งกับแจ้งอยู่อย่างที่ดีของมันเพราะฉะนั้นมือนั่นมันดีมือนั่นมันบุญเพราะงั้นมันเป็นน้ำเมาข้ามกันด่ามันบุญตัวว่ามือบุญตัววันบุญนี่แหละคนบุญเสือเจ้าของคนบุญที่น่าเจ้าของความเป็นจริงนั่นพระพุทธเจ้าเล่าทั้งดีเลยดีเล่าทั้งตัวเลยตัวจะได้ตัวว่าว่ามันเป็นน้ำมันทั้งดีมือดีวันนี้มันกระบวนดีให้นั่นมือได้บุรีทั้งดีมันกระบวนดีมือได้มันดีเป็นส่วนทั้งเดียวมันกระบวนดีแต่นี้เป็นกิจการไม่ได้มันอยู่ที่ตัวของเจ้าของฉะนั้นเข้าทั้งหลายนั่นเป็นตัวให้พระการพยายามละถอนสิ่งเหล่านี้ออกจากใจของเจ้าของคันท่านมีอย่างที่การที่พูดอย่างที่ผิดคนบนนอผิดบ้านผิดเมืองบนนอมันเบียดเขาบนนอแล้วก็มันเป็นประโยชน์แก่เราบนนอแล้วมันเป็นโทษแก่บ้านแก่เมืองแก่ปีแก่นอกบนนอให้พิจารณาการพิจารณาอย่างที่เรียกว่าการภาวนานะถ้าบุคคลเล่าทั้งหลายมาพิจารณาอยู่จริงทั้งหลายเราเนี่ยโทษบุญอยู่หรอกบ้านเมืองเราเลยอยู่เย็นเป็นสุขพ่อแม่ผัวเมียครอบครัวเดียวกันแต่อยู่เย็นเป็นสุขลูกเจ้าจะจนจะสอนงานมีขนาดเด็กจะต้องการนุกทั้งหลายเหล่านั้นให้พระการนี้พ้มคารพหรือคารวะในรักพุทธศาสนารักที่เขาเกิดมาหรือเป็นมาหนียากหรือลำบากการเทศนาว่ากล่าวนั่นก็คือการสันใดอย่างเราสามารถเทศน์ฟังนี่ละนั่งคนที่ว่าบริฟังเทศน์ได้มีแต่คนบอกอยู่โบอยู่ปฏิวัติได้นี่นั้นกระจางกับการฟังเทศน์คือได้พ้องเข้าใจกระจางนั่นเองเทศน์เนี่ยจะเป็นประโยชน์เขารู้เรื่องยังไงเรื่องที่เขาจะมีบาปเป็นเนี่ยเขาร้องบอกลูกเขาเขาห้องบอกเห็นงูถึงใจให้ติดหุ่นเป็นบอกเรื่องเป็นบาปเดี๋ยวนี้มันทางมาถือบาปเอามาถือมาห้องเรื่องบาปเสียเด็กมันก็ถือผู้บาหน่อยผู้บาใหญ่เสียเด็กผู้บาก็ไม่เสียผู้มีมุดแดงอีว่าพ่อเขาก็ถือยาเงี้ยนั่งต้นเขาอยู่ส่วนบุ้งจักเกิดมันต้องบาปผู้เกิดกับผู้เกิดต้นตายผู้ตั้งตนผู้เกิดมันต้นเป็นวิบากต้องการสิ่งผู้เกิดกับผู้วิบากผู้ตั้งกับต้องวิบากมันยังเป็นวิบากไม่ได้จะเถื่อนเรื่องนั้นวิบากผู้ตั้งกับผู้มีเรื่องก็เป็นลายนั้นในผู้เกิดกับผู้ตั้งกับใจจะไม่ได้อาจจะวิบากเขามันคิดมันคิดมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรเงินจะเป็นไหมเงินแต่ว่าต้องเอาเงินที่ตีเลยอยู่มันเงินเถอะเนี่ยอันนี้มันเงินไม่มีเหตุผลอันนั้นต้องพูดเรื่องให้เข้าใจรู้เรื่องการเข้าใจมันยังเราตั้งเรื่องมันติดตัวบุญโลกมันติดตัวกุศลโลกเท่านั้นนะที่ตั้งต้องเกิดวิบากที่เกิดวิบากนั่นแหละเพื่อแต่ว่าหายวิบากถ้าไม่เข้าใจเป็นเรื่องง่ายแต่ยากที่สุดเตาเป็นเรื่องเข้าห้องแต่ยากที่สุดเตาเป็นเรื่องแต่ยากที่สุดเตาเป็นเรื่องส่วนไหนง่ายแต่ยากเป็นเรื่องง่ายแต่ยากเป็นเรื่องส่วนนี้แต่ยากนี่ตัวไม่ยากนี่ตัวนี้เล็กตัวใหญ่นี่แหละการบวชแย่งบวชขาวบวชเดือดเราจึงยืนมาเด็กเอาดีให้แต่คนอื่นเอาตัวให้คนอื่นมนุษย์เล่าสมัยบุคคลบนเจ้าของอย่างนี้เด็กจึงสร้างกันดุกันเชียงอยู่นับถือพระพุทธศาสนาก็จริงแต่ว่านับถือพุทธศาสนาบ่จริงบ่รู้จักเรื่องพระพุทธศาสนาแต่ว่าจริงบางอย่างนั่นจะต้นจริงที่เขาทำมาตั้งแต่พอจะแม่เขานั่นหลายจริงหลายอย่างวิธีเหตุวิธีทำมาเขาจะไปเสียวัตถุยานอยู่บ่ได้
บางที่ท่านผิดกันนี่บางที่ท่านถูกกันนี่ฉะนั้นศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเป็นศาสนาสากลเป็นศาสนาสากลศาสนาสากลอย่างไรวอเรียกคือวอเรียกได้วัตถุโดยใดก็ตามวอเรียกเกี่ยวกับวัตถุวอเรียกเกี่ยวกับการกระทำอย่างนั้นการกระทำอย่างนี้เกี่ยวกับว่าการกระทำจะทำดีมันดีการกระทำตัวมันตัวเรื่องคนว่าอาวุธหนาวเขาไม่จะจางขายทำไม่ถูกแต่มันจะไม่ถูกก็จะคนเลยมันเป็นว่าให้ดื่มให้กินแต่ม้วนแต่มันเป็นบุญม้วนเป็นประจำม้วนเป็นเรื่องประจำถ้าเฮ็ดไม่ถูกเนี่ยมันจะคิดยังไงมันผิดเรื่องที่มันผิดมันถูกนี่พระศาสดาให้พิจารณาเรียกว่าการตั้งธรรมธรรมะนั่นปฏิบัติธรรมะปฏิบัติวิสัยเมื่อออกบ้านเท่านั้นเด็ดยากยังคนบ่อยนั่นคือน่ะวิจัยการปฏิบัติแล้วจะปฏิบัติยังไงเนี่ยบนบริเราบริเรียนบริเขียนบริหารมันเขียนมันซื้อกระโดดใจเจ้าที่ละเมื่อออกเข้าอยู่บ้านอยู่เมืองเลี้ยงเป็นหมู่เป็นเต่าพวกมันจะขอปฏิบัติขอประพฤติปฏิบัติธรรมอย่าไปต่อใจงูในการที่เหนียวเข้าธรรมะนั่นปฏิบัติธรรมะปฏิบัติวิสัยมันมีน้ำเฮามีน้ำตายเท่านี้ละเอาไว้ว่าที่ก่อนเขานั่งอยู่ตายทั้งก่อนนะขันข้าวมันไปตั้งตัวเลยทุกคนนั่นจะบดีเพราะแต่ไม่เป็นธรรมะที่ใดท่านเล่าว่าดีพูดว่าดีทุกคนมันจะเป็นธรรมะเท่านั้นใจนี่ว่าดีคิดว่าดีทั้งหลายเรานี่เป็นบาปเป็นหนักเป็นธรรมะเป็นทั้งนั้นฉะนั้นการปฏิบัติธรรมะดำเนินว่าไปปฏิบัติที่นั่นหนังสือเลยปฏิบัติที่น้ำใจน้ำใจของเราทำใจเมื่อเป็นบาปบาปมันเกิดไปไหนเนี่ยบาปมันเกิดใจใครก็เห็นบาปเกิดก็เกิดว่าที่มุ่งจักบาปเกิดได้บาปทำให้เกิดมันเกิดที่ใจก่อนที่มันเคยให้ต้นเนี่ยมันจะให้ว่าเน่าเคยให้ว่าเคยเกิดต้นว่านั่นตอนบาปจะเกิดมันเกิดจากใจท่านใจว่าเลือดเกิดให้ชี้ให้น้องให้ดูให้ผัวให้ดูให้เนี่ยมันคุ้มอยู่ในใจนั่นละบาปมันเกิดเรื่องจะดูเสียงานก็เกิดขึ้นแต่แกดูเป็นเขาขึ้นแต่แกหาหนึ่งจิตยากมันไม่เห็นขึ้นถามผู้นั้นแต่นอนเรื่องสายไม่รู้เรื่องผู้นั้นมันก็เกิดเป็นอะไรเราเข้าวุ่นวายจะเป็นนั่นละเบื้องบนที่ยากสุดเรื่องจะให้เงี้ยจะให้ผู้ขมาเลยให้มาไปกินจับบาปบาปเป็นเรื่องอะไรนั่นแหละบาปเลยมันจะคุณกับมาบาปวันนี้ดีดีนั่นก็อะไรนั่นนี่คือปล่อยมันจะขึ้นกับเพื่อนมันจะเรื่องคนนี้ก็ทั้งนั้นน่ะนั่นบาปเกิดเงินที่เราไปก็เป็นบาปเกิดเงินที่ทั้งตายก็เป็นบาปเงินที่คิดตั้งใจก็เศร้าหมองนั่นละบาปมันเกิดเป็นยังร้องบุญนั่นถ้าบาปเกิดจะบาปนี่บาปนี่ยังเรื่องแต่ยังใจว่าเป็นแบบมันสูญไปตัวอะไรแบบนั้นเรื่องแต่บุญแต่ตาว่างมันเอามันบุญจะเอาเรื่องหน้าเรื่องตาอย่างเขาจะเสียไปเป็นเจ็บที่นี่อะไรบุญเจ็บที่ว่าเรื่องมันนั่นระบาดเกิดมันจะได้เป็นอะไรระวังไม่ดีอะไรเนี่ยมันเป็นไม่ได้บุญนั่นคือระบาดเกิดให้พระท่านจักบาปท่านตั้งมาจ่าไว้บ้านจะเอาระบาดปล่อยไว้จะได้ฟูเราเนี่ยคือเส้นมาเขาหมดยันยันเนี่ยคุณพุ่งไปช่วยเยอะแน่ไปทำหนังตัวนั้นระบาดนี่นั่นระบาดเกิดนั่นคือเราแต่ว่าวันนั้นนั่นคือย่างแต่ย่างไม่ดีไม่ได้จะนั่นจะไม่ดีไปถึงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันยันเด็กป่วยเศร้าๆแต่พวกคือเศร้าหมอเศร้าก็พวกคือเศร้าลูกเนี่ยแต่พวกคือผู้เศร้าเตียนเศร้ามันกับเตียนผีของมันเป็นบาปมันจะพาจะตายก็เสียอะไรเนี่ยวันนี้สิ่งที่จะเหน็ดนั่นเนี่ยนั่นน่ะเป็นมาโทษจากให้เกิดบาปเป็นไฟมันเกิดจากใจจะสอนนั่นคือบาปมันเกิดเป็นไงไอ้พระตะกี้ด้วยเว้ยนั่นน่ะเจอบาปมันเกิดทันเมื่อระงับมันจะเป็นบาปดีๆถ้า
นั้นเป็นผู้โลกกับผู้ส่วนต้องการบาปนั่นแหละตัวผู้ส่วนผู้ได้เขาเนี่ยเวลาให้เขาอยู่ที่เรื่องของเขาต้องหามย้อนที่นั่นนี้คุณอยู่ต้องหามท่านที่นั่นนี้เป็นบาปก็เป็นบาปเป็นเนี่ยนี่ระบาปมันเกิดนี่ระการปฏิวัติบาปมันเกิดเป็นอย่างไรที่นี่ลักษณะบุญกุศลเนี่ยบุญกุศลมันไม่เกิดแต่ไม่เกิดที่ไหนบาปชนิดนี้นะเขาจะไปต้องเที่ยงกันเนี่ยไม่ต้องไปเรียนนั่นต้องที่ผู้บริจาคเงินซื้อต่อไปเป็นอีกอย่างเพื่อเกิดเป็นประโยชน์ขาดนะผู้บริจาคซื้อเนี่ยพวกทุกคนเป็นหายไปแล้วนั่นแล้วบาปไปเรียนหนังสือทีนี้จะดูจากมันไม่ต้องไปเรียนมันเกิดที่ไหนทางหูจักบอลไม่ต้องหูจักบอลไม่เกิดตัวนั่นไม่ต้องถึงอย่างบาปเอาหน้าที่หน้าใจจะบอกว่าตั้งจิตหูจักบอลไม่เกิดมันเกิดที่ไหนถ้าไม่เกิดที่ไหนเราหูจักโดยศาสตร์จะเกิดที่ไหนเราแต่มีใจได้แต่ถ้ามีใจเลิกต้องสอนทุกคนมีแต่มีใจแต่ถึงจะแค่มีใจที่สาธุใจโกรธเกิดขึ้นมาในประโยชน์กันได้ใจไม่ให้เห็นหมาก็สบายเห็นใจก็สบายเห็นดูเห็นดังสบายเกิดบัดลาบัดท่านสบายสบายเสียงตาก็บบาดก็ถือสบายนี่ใจนี่เป็นบุญบุญนี่เป็นเกิดที่นี้ผู้ที่เองผู้ที่รับบาปและบุญนี่ยิ่งใจฉะนั้นบาปบุญทั้งสองเนี่ยถามไม่ได้จะมาเป็นอากุศลได้ทั้งนั้นอากุศลคือบาปอากุศลก็คือชีวิตของบาปที่ใจเป็นจังสันอากุศลธรรมะเป็นท่านที่มันเป็นบาปมันเกิดจากใจกุศลธรรมะท่านที่เป็นบุญกุศลก็เกิดจากใจที่ใจดีที่ปฏิบัติโทษไม่มีฉะนั้นบาปและบุญทั้งสองประการนี้ผู้มุ่งใจในศีลก็มุ่งใจเป็นได้ยุ่งเป็นได้มุ่งใจใจดีเกิดขึ้นมามุ่งใจใจง่ายเกิดขึ้นมามุ่งใจมีรักผู้รักศาสนาพระพุทธเจ้าทรงสอนให้บนจิตใจของเจ้าของฉะนั้นชาเราไม่เกิดหน้าที่ปัจจัยจักจึงไม่บุญมีสิ่งนั้นเกิดปัจจัยจักพยายามปัจจัยมันดอกถ้าดูว่าแบบนี้ว่าตัวจ้าปัจจัยเริ่มจิตออกจากใจของเจ้าของนั่นเป็นคำสอนของศาสนาเป็นเจ้าของเฮาถ้าเราทั้งหลายมาพิจารณาอยู่ในสิ่งทั้งหลายใบนี้ที่ใส่ว่าจ่าของเฮาต่อไม่ออกเท่านั้นท่านบุญจะต้องเป็นหัวใจบุญท่านบาปจะต้องเป็นหัวใจบาปจะต้องเป็นหัวใจผิดจะต้องเป็นหัวใจผิดผ่านถ้ากันใจเนี่ยพวกญาติเพื่อนมาทั้งหลายเป็นต้นจะอาศัยเจ้าของว่าอาศัยนี่อาศัยนั่นว่าอาศัยผีอาศัยเดือนว่าอาศัยพวกผู้ที่ปีศาจที่กระอะไรที่อาศัยผู้นั้นต้องดีสุดกับเจ้าของเราท่านดีมันไม่ดีเราท่านตัวไม่ได้ตัวนอกจากเข้าด้วยเป็นต้นที่ท่านตัวบ่ได้ที่ท่านดีบ่ได้คือท่านก็ได้คือฉะนั้นชาวพุทธศาสนาของเราเนี่ยเราท่านดีบุตรต้นที่ท่านดีเนี่ยมันไม่ดีจริงๆถ้าหากว่าเราทั้งหลายต้องจัดวัดพุทธศาสนาจังที่ต้องเกิดว่าปัจจัยบาปเกิดขึ้นมาต้องจัดบาปต้องจัดบาปกับต้องจัดบุญคนมูจัดบาปละบาปกับอะไรคนมูจัดบุญทำบุญกับบุญนี่เจ้าข้าคนเดียวกับท่านทำไปยังไงแต่ไหนการกระทำบุญต้องกุศลนั้นแต่เราต้องมากยังแบบอยากเยื่อมาตั้งหลายว่าแต่วันนี้เงินมีเงินเสียฟ้าวันนี้นะถ้าการมีจักว่าดีเยอะกว่าอันไหนมันดีแต่ประพฤติผิดปฏิบัติผิดอันนี้ตัวกับพัฒนาถ้าประกาศตัดอัตรานั่งก็จะได้รู้แต่สัมปทาจะจิตตะปริโยตะนั่งตังพุทธศาสนาท่านสอนพระพุทธเจ้าของเราคนละการกระทำต้นผิดการจะกระทำต้นผิดทั้งไหนทั้งปวงทั้งกายทั้งในใจหนึ่งดีรักพุทธศาสนาเนี่ยพวกตัวทั้งหลายที่ประกอบจากกายจากวาจาจากใจของเราแล้วใจเราก็สบายใจเราสบายด้วยคือจะได้รู้จักสัมปทาใจ
เป็นบุญใจเป็นกุศลเกิดขึ้นในที่นั้นเมื่อใจได้สบายว่าที่ตรงนั่งอยู่กับสบายคิดไปก็ได้คิดก็ดีปฏิบัติก็ดีคิดก็ถูกใจก็หยุดนิ่งเกิดปัญญาขึ้นมาได้ปัญญานี่คือนั่นตัวเราต้องได้อย่าไปคนอย่างอื่นยังอยากการกระทำบุญในวันนี้ให้เป็นตัวอย่างการตั้งร่ำตั้งหมอลำมือหมอลำเดียวทุกอย่างตั้งเดียวกับยิงหลงเหนื่อยเว้ยตั้งเดียวกับยิงงอนตั้งเดียวกับยิงหลงคือการตัดหมอลำเมามันเห็นใจมันมีเสียงมันจะวางกับยิงกับไปยิงกับไปตัวไรกับตายตัวนั้นยิงกับไปตัวไรกับตายตัวนั้นงอนไม่เศร้าสันใดเรียกหนึ่งเสียงหนึ่งยิงหนึ่งรถหนึ่งโผล่ประกาศหนึ่งทำอะไรหนึ่งตั้งหมอลำตั้งตีตั้งซ้อตั้งเล่นสีต่างๆคนโง่เด็กอย่าได้ติดอย่างโง่ใจที่ไหนงอนจะต้องกินตั้งหลายใบนั่นเลยว่าได้เล่นจะฟ้องว่าได้เล่นต้นเหตุต้นจะฟ้องต้นเหตุต้นเจอต้นเจ็บต้นตายจากทุกข์ราที่ทุกข์แต่ยาที่ทุกข์ว่าได้เล่นจะฟ้องง่ายตั้งใจงอนนั่นอย่างอื่นว่าดูเนี่ยดูตัวนี่ไรเนาะมันจะตายนี่ไรเนาะมันจะขาดกันแล้วบอกจักว่าอะไรที่ตัวหน้าชอบเครื่องเรื่องบางเครื่องใจพกคิดดูจะสั่งบนเจ้าของซึ่งเหตุว่าเลยขอวัดขอว่าว่าเลยตั้งเหตุตั้งทำย่องจักคุณงามคนดีแต่อยู่ใกล้อยู่ใจที่มันตัดที่มันตัดปวดเจ็บปวดใจซึ่งเจ้าเมื่อไหร่กับพ่อหลวงพ่อเจ้าหากินไปทำไม่ได้แต่เขาโรคยังไงนั่นยินตายินกล้องอยู่ไปอยู่ไปจำพวกนี้ที่มันตัดได้จะกินแต่งานแต่กินตาเดี๋ยวนั้นเครื่องตัวสาระโมกบริวารบริวารจำพวกนี้จำพวกกันนั่นเครื่องสะกดว่าแต่ใจเป็นสัตว์นั่นเป็นตัวนี้นี่ฉะนั้นเท่าที่เกิดว่าเป็นมนุษย์ยากแล้วเนี่ยออกก่อนยากจังยากหลายเรื่องนี้สัตว์นั่นนี่ไม่ใช่มนุษย์ที่ว่าสัตว์ไม่ตายที่ไม่บ้านี่ยังจำมนุษย์ที่ว่าดีจำมนุษย์ที่ว่ามนุษย์มีเพื่อนกับทางเขาไม่มีได้กินกับทางเขาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเหนือเขาต้องลดเหนือไปติดกับทุกอย่างมันเหนือเลยเราพุทธาที่มีตัวเราต้องเอาเกิดมาเป็นดูสีสันนี่แบบหาได้ง่ายลำบากฉะนั้นการกระทำกฎของคุณงามคนดีน่ะก็ต้องรู้ใจดูในบ้านในเมืองนั่นแหละคนมันเป็นคนที่ดังเอาเป็นงูเลี้ยงวัวที่บ้านให้คนปลูกวัวที่บ้านคนปลูกที่บ้านคนวัดวัวที่บ้านเลี้ยงวัวที่บ้านนั่งต้นก็สบายนั่งต้นก็ทุกข์เนี่ยสบายเนี่ยนั่งต้นก็เลยก็พ้นร่างกายไปก็วัวที่ประกอบนะจะเป็นประกอบที่ไหนนั่งต้นเกิดมานี่ตัวเดิมจะอยู่นี่กว่าเล็กจิตจิตเกิดจอที่จะเนี่ยผมนั่งเรียกไม่ใช่เนี่ยแต่ย่างเสียหน้าเอาแหละหุ่นไทยเขาเลยไม่ต้องสนใจเขาไม่เจอกับหัวสายเจ็บปอกเลยง่ายปุ๊บผลเรื่องหน้าเรียกเขาเขาไม่หรอกเขาไม่กินของเขากินเขาหน้าเรื่องสบายหน้าหน้าเป็นวิธีที่เป็นอย่างนี้นั่นคนคนนี้ออกผลนั่นคนก็ออกผลนี่จะเจ็บนี่จะขายนี่จะวุ่นวายที่ไหนนี่ที่ยังจะเป็นช่วงหัวใจปวดนี่เราเรื่องนี้เราว่าที่หน้าเลยเข้าเกิดหน้านี่เดินตามสายเตาของเตาพระพุทธเจ้าพระเจ้าสอนให้ต่างคนงามคนดีท่านเกิดหน้าโดยแผนเดียวนี้เดียวนี่จะไหนฮะไม่จะบ่ได้ไม่จะบ่มาไม่จะบ่ชอบใจได้แต่ก็บ่ดีใจได้แต่ก็บ่สบายของที่บ่ชอบใจไอ้ของที่บ่ชอบใจก็เห็นไปแล้วไม่สั่งไปเลยไม่ทำไปเลยตั้งแต่อดีตมาทำมาทำในอดีตบางคนก็เพิ่งมาเจอแบบตัวแบบนักตายอดีตศาสตร์นี้มันมีศาสตร์หนามันมีก็ดูมันมีเนาะไอ้ถ้ากันใจใช่ไหมซึ่งเรานี่มันเหลือดีใจของเราผู้โง่อาว่าเราเนี่ยที่หน้าเลยง่ายๆเป็นต้นยังศาสตร์หนานี่เป็นงอเลยโบจับศาสตร์หลังนี่เป็นงอโบจับนี่
นี้มันก็ดีเนาะอย่างตัวก็ดีตัวเลยเนาะสุดท้ายเด็กมันเกิดโดนจากชาติหน้านี่ที่มันมีโดนจากนี่แล้วมันก็ว่าชาติหน้าชาติหลังเนี่ยนะถามไปแล้วชาติหน้านี่แล้วอะไรแบบนี้ถ้าผมจะเดินแบบว่าถ้าจะพาไปก็ได้จะหาต้นเสียก็ได้แล้วจะถามย้อนขึ้นมาชาติหน้าเนี่ยมือนี่ว่ามือนี่ไม่รู้ว่าที่นั่นตั้งจิตว่ามือนี่ว่าจะตอบเป็นไหนก็ต้องตอบว่ามือตรงนี้แล้วนี่ที่ว่าไปยังเลยว่ามือเย็นนั่นเป็นอนาคตนั่นมือนี่มีแต่จริงจะพาไปยังมือดีไม่ได้เพราะมือดีมันเป็นมือดีถ้าไม่เพิ่มมือดีจะเป็นผู้ต่อพาไปยังมือดีไม่เกิดขึ้นมานั่นยังชาติจะได้เกิดที่นี่มันจะเป็นชาติมาเห็นไหมยังมือดีละถ้าเราจะบอกว่ามือดีเป็นมือดีถ้าเราว่ามือดีแบบมือดีมือดียาวๆจะว่ามือจะเป็นมือดีเอาเข้าใจครับมันจะบอกคนไม่เชื่อมือดีถ้าเราจะว่ามือดีเป็นมือดีนะถ้าเราว่ามือดีบาดีมือดีก็ต้องเลยมือมันก็เป็นมือดีถ้าเราเกิดหน้าตรงไหนกูเกิดหน้าจะประสาทศาสตร์มันที่เราเกิดหน้าศาสตร์เยอะเนี่ยผมว่าจะแบบไหนนี่อยากให้คนมีใจคนที่น่าคนตั้งขนาดตั้งโน่นอะไรที่เราเป็นเหตุผลนั่นคันไม่ต้องดีต้องใช้ได้ดีจัดใจมันพาท่านดีคันได้ของดีๆก็เป็นใช้เป็นผู้ดีตาเป็นผู้ดีนี่เป็นหูนี่เป็นขานี่เป็นแขนเมื่อเราคนใจเป็นผู้ดีการต้องเชื่อถือผู้คนทั้งหลายทั้งปวงต้องศาสนาเนี่ยศาสนาจะบอกเช่นศาสนาเรื่องจิตใจต้องคนเดียวที่ตรงนี้เกิดหน้าเดือดย่านจะบริยูย่านจะบริกินใครทราบเกิดหรือทราบโอ้ยมันเป็นคนร้ายหรือเฮ้ยเป็นตัวนี้จังจับเฮ้ยเป็นตัวนี้จังไหนดอกตัวนี้จังเลยมันบริกินจังจับมาถ้าบริกินจะหน้าเดิมเรื่องให้มันไม่ได้นะเป็นฆราวาสให้โดยการฆราวาสนะที่อยู่คนมาเดี๋ยวเขาพยายามละที่อยู่นั้นเพิ่มเติมบ่ได้เขาพยายามบ้างตอนยังเล่าเกิดหน้าจะสิบน้อยนี่ไม่เกิดหน้าเพิ่มสมมติเรื่องหนาเรื่องต่างๆนั่นจะเดินมาเลยให้เดินมาเลยตามคนเดียวเขาจะต้องควบคุมตัวหน้าดูเขามาเดียวเขาควบคุมตัวหน้าเขาวัดเขาว่าตั้งตัวตั้งท่านเห็นมันมีจังทุกครั้งหน้าตาอันนี้เด็กไม่ใช่จะเที่ยวไว้ตลอดไปเลยจังเจ้าบาเป็นเจ้าของเลี้ยงลูกแต่ยังร้านอย่างร้านแต่ยังเดินอย่างนี้เป็นคนที่ยังร้านเด็กไม่ใช่จะเที่ยวเป็นอย่างนั้นสุดจะเป็นแบบนี้มันเบลอมันจะสุดมันสิ่งมันเป็นสุดมันเป็นเราควรจะเราสั่งจากโซ่จากซัดตัวโซ่ตั้งตั้งตัวนั่นแหละตัวอดีตตัวหน่อยตัวเรียนนั่นแหละตายคนหน้าเราควรที่จะหน้าหาคนหน้าคนมีใจจะของใครมันก็สมควรจำข้าประวัติอายุใครมันมีความสุขเกิดจากบ้านจากเมืองจากเมืองจากสร้างจากยึดจากใจของเราวุ้นกุศลนั่นทำมันได้ด้วยวันนั้นเราจับมันได้ด้วยนี่เลยได้คนหนึ่งที่ยึดใจมันก็ต้องเป็นสุขบางเรื่องก็ของขาวถ้าเป็นสุขถ้าสบายอันนี้สายไม่น่าอยู่อาจจะว่าเรายังมันยึดขันข้อเห็นว่าถูกหรือไม่ต้องถูกกันแน่เอาไว้อย่างหาบาดเจ้าคุ้งข้างบนอีกนะไม่ได้เลยต่างๆเรื่องที่เรื่องไหนโอ้ได้สวนไปตามนะถ้าใจไม่ได้ถูกก็ถูกไม่ได้ขันคิดตามมันไม่ได้ต้องถูกไม่ได้เรื่องเล่าต่อเพื่อผลยังไงตรงนี้นี่เรื่องโกรธเรื่องสวนมันถือไม่ถูกหัวเดียวเนี่ยหน้ามันถือเลยเนี่ยไปไม่ถูกมันถือเลยเรื่องโกรธเรื่องสวนเสียเขาต้องถูกเลยว่านั่นฉะนั้นเราทราบกันว่าต้องถูกไหนก็ได้เป็นทีต้องถูกยังเกิดจริงที่ใจให้คิดถูกใจมันไม่เท่าใจนี่ต้องคิดแต่มันเป็นทุกข์ฉะนั้นยังเลยต่อตามเรื่องนี้หูดีตาดีสวนดีขาดีว่าดี
ทั้งหลายคิดดีจะดีคือผลไม่ได้มีคือผลทั้งอดีตที่ทำไปนั่งอริยสัจที่ของเตาคือสั่งมาด้วยแจ้งมาด้วยแจ้งเพื่อว่าทั้งหลายเพื่อนนั่นนี่จะนั่นนี่ถึงไม่ได้เพราะเพื่อนหลงมันง่ายผมคิดได้อาจจะน่าขอยกตัวอย่างอันนึงให้เข้าใจเลยง่ายๆนะคือแบบง่วงง่ายละแบบง่วงง่ายเนี่ยถ้าเราไอ้เนี่ยมันกินแล้วง่ายแบบง่วงกับนี่แบบง่วงเนี่ยมันกินแล้วอยู่นั่นแล้วไปพาบนเลี้ยงต้นของง่วงก็ไม่หันว่าเลี้ยงใบของง่วงก็ไม่หันว่าเลี้ยงดอกของง่วงก็ไม่หันว่าเลี้ยงงาของง่วงก็ไม่หันว่านี่เจอนี่จะนั่งเรื่องของง่วงนี่เดียวเป็นธรรมชาติที่ละเอียดเท่านั้นทีนี้เมื่อหากเราเอาไปฝังไว้ในดินให้หน้ามันตายเลยเรื่องของง่วงไม่มีสามารถเกิดต้นขึ้นมาเกิดต้นของง่วงเดี๋ยวจะมีต้นด้วยเดี๋ยวจะมีงาด้วยเดี๋ยวจะมีใบด้วยนี่ดอกด้วยนี่เลยของง่วงอยู่ที่บ้านตัวเนี่ยมันเป็นเนื้อที่มันเป็นหนังมันเป็นแบบนี้ถึงมันนี่คือเขาจะเห็นไม่ได้พอสิ่งทั้งหลายได้เกิดมนุษย์ก็ทั้งหลายที่สั่งไม่เป็นที่สั่งยังเล่าเกิดหน้าไม่ง่ายไม่ใช่ของจากพวกมันจะดีแบบนี้หน่อยคนมันจะตัวเรามันจะดีตัวเรามันจะไปยังไงนะมันไม่รู้จักตรงนั้นที่มันจะไม่ถึงวันนั้นถ้าเราไม่ได้พูดอะไรง่ายๆถึงหน้าจะเริ่มถึงหน้าร่างกายก็ง่ายถึงหน้าตาไม่ถึงหนึ่งตายแต่ต้องมาต้องเกิดต้องเจอถึงหน้าผู้ที่ไม่ดีเรื่องนี้จะเกิดเป็นยังไงเรื่องคิดจะเกิดเป็นยังไงเรื่องกระดาษทุกอย่างเกิดขึ้นจากเรื่องอะไรที่นั่นไม่ทีเดียวก็ไม่ง่ายมันไม่หมดนี่เรื่องบาปมันนี่อยู่ก็ต้องเกิดมาผู้นี้จะมีไปผู้ตัวกับตัวไปลักษณะอาการต่ำให้ต่างกันเป็นสิ่งนั้นอยู่กันบ้างที่เราจะไม่ง่วงถ้าเราไม่รู้จักถ้าไม่รู้จักเราจับตรงง่วงเป็นจริงคนดูชีวิตว่าต้นเดือดเป็นง่วงอยู่ต้นเดือดต้นโกรธนั่นเดือดต้นงานั่นเดือดต้นจริงนั่นเดือดต้นใบนั่นเดือดต้นใส่ใจต้นมาเดือดเป็นง่วงต้นต้นเดินหาแค่มาหนึ่งเดือดเป็นง่วงต้นต้นนั่นนะนั่นเป็นยุทธที่พระราชาเรื่องนี้ก็จะว่าจะเดือดเท่าไหร่ก็นั่นเป็นเกิดหน้าจากเรื่องง่วงนั่นเองขันไหลคนงามคนดีที่เป็นสายของสัตว์นั่นฝังในใจมันเป็นอย่างนั้นเข้าสามารถที่นั่งเห็นไม่ได้ฉันใดวุ้นผู้สนผู้ฝังมันฝังมันจิตต่างๆเมื่อมันเป็นมากเลยเกิดเป็นมากคนมีเป็นคนจิตเป็นปัญญาเกิดเป็นตัวปัญญาเราตัวบุญตัวผู้สนผู้ไร้ปัญญาผู้ไร้ฉลาดการหาอยู่หาจิตทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นให้เยอะขึ้นมาได้โดยต่อท่านได้นั่นแหละโดยบ้านโดยด้วยมีเรื่องสุขภาพยังตีโดยมาเพื่อสัมปทานก็มีภาษาก็มีคนพูดเลยเพราะปัญญาแต่ตัวปัญญาก็คือตัวบุญตัวปัญญาให้รู้ถูกให้คิดถูกให้รู้ถูกให้รู้คิดให้รู้ถูกให้รู้ดีให้รู้ชั่วให้รู้ข้อสอบเพราะว่าอันนี้เป็นประโยชน์อันนี้ไม่เป็นประโยชน์อันนี้ต้นใจอันนี้ไม่ต้นใจเรื่องลักษณะอันนี้ปัญญาคือต้นฉบับต้นฉบับนี่ก็ไม่รู้แต่ผู้ได้รับผู้ได้ด้วยผู้ได้ดีจริงเดียวก็รู้ผู้เพราะมันเกิดจากปัญญาตัวปัญญานั่นแหละแต่คือตัววิญญาณตัววิญญาณที่มันสั่งคุณงามคนดีแบบมันเข้าใจมันสะอาดจากต้นตัวมันสะอาดจากโมหะเกิดขึ้นมาจากหัวดีปัญญาดีไหวดีหาดีทุกอย่างไม่คล่องทั้งนั้นนะคนเนี่ยบุญทั้งคนนอกบุญทั้งคนนอกบุญมันเป็นอะไรบ้างที่ตัวปัญญาฝังในตัวปัญญาก็คือตัววิญญาณเกี่ยวเขากำลังแบบตัวปัญญาให้นึกตั้งงูให้คิดตั้งงูที่หน้าตั้งงูนี่มันมีคือมีวัดที่ตัวหน้าฉันใดฉันนั้นอันนี้เนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยไอ้พวกญาติโยมเราตั้งหลายจุดเท่ากับจ้างเจอกับจ้างน้อยกับจ้างนึงกับจ้างหอยประกันที่ตัวหน้าการกับท่านบุญนั้นเวลาจะเอาจริงเอาของที่โผล่ถ้าหามันว่าให้ประกันดูเนี่ยข้างปฏิบัตินะ
บุญจะเป็นการรักษาศีลถ้าเราหน้าไม่บุญจะเป็นการเจริญภาวนาบางคนมาบุญไม่ได้ถ้ามันเป็นบุญเนอะเป็นจังจังพวกจิตของตัวบ้านการในท่านก็เป็นบุญประเภทหนึ่งการรักษาศีลก็เป็นบุญประเภทหนึ่งนี่ปัญญาที่หน้าก็เป็นบุญประเภทหนึ่งภาวนาเนี่ยแล้วบุญอย่างละต้นตัวอันนั้นมันบุญก็ง่ายพยัญละอันนั้นมันเป็นบาปเป็นกรรมบุญเขาพยัญละออกต้นก็เป็นบุญละออกบุญไม่ละต้นตัวบุญเลยต้นตาแต่ต้นดีกว่านั้นด้วยที่การต้นหนามมันหยอกสีเท่าพาได้พาเราเขาจะอยู่จังไงพาโอรสเป็นเรื่องเลยสบายเขาได้เลยว่าห้องน้ำมันหลอดชั้นใดต้นตัวอย่างตั้งเราใช้จริงกับที่การไม่ทำผิดคันคนเราไม่มีความผิดมันสบายก็ได้ตัวสบายมันสบายเขาไม่มีความผิดคนหมดความผิดคือคนมีผิดนั่นอันนี้ก็เป็นบุญชั้นใดชั้นนั้นอันนี้เรียกให้เป็นญาติเป็นโยมปฏิบัติการบวชหรือการบวชนั่นมันเป็นบุญมันอยู่น้ำบวชน้ำบวชคือการกระตุ้นบวชตัวใบมันมาหอนดอกมันบวชมันจะหอนบวชตัวตั้งต้นยึดมันบวชยึดตัวคนบวชมันยึดมันบวชตัวบุญบวชมันบวชบุญง่ายอันบวชต้องเอาบุญอยู่น้ำบวชน้ำบวชนี่เราคือเจ้าคือละก็ออกด้วยเข้าอยู่บ้านอันไหนบุคคลทำของก็เต้ากันอันนั้นก็ได้บุญมันเต้าบาปเต้าคนตัวนั่นฉะนั้นบางคนก็บอกว่าโอ้ยบริบทเป็นภาพเป็นเจ้ามันเต้าบ่ได้หรอกว่าเราเป็นอย่างนั้นเลยคนตัวไม่ตั้งคารวะทำนี่พวกเราต้องหาอยู่ด้วยกันถ้าเราสิ่งพ่อแม่ดูเต่าเราบ้านอยากพี่น้องสังฆีบัวรักบัวจบวิชาพยาบาทตัดนี่มันเป็นสิ่งนั้นเลยนี่ก็ถูกแล้วมึงเป็นตั้งนี่ก็ถูกแล้วมันมีก็ถูกแล้วตั้งตาต่างคนว่าคนดีมันนี่พอไม่ได้ได้ก็คือพวกเราทั้งหลายเนี่ยเขาจะว่าเป็นบวชเป็นแบบแล้วจะอยู่ในบุญไอ้บวชบาปมันก็บุญใหญ่เลยทันใดใครต้องไปทีหน้านั่นเราต้องการหาตัวหาเต้าพระไปเยี่ยมที่ตลาดว่ะตลาดเนี่ยพระเขาได้กินเลยท่านเป็นแบบท่าแล้วมั้งการดูเป็นการในท่านเนี่ยนี่เขาก็การในท่านเมื่อท่านหน่อยเมื่อท่านนึงเมื่อท่านนั้นนึงเมื่อท่านต้องนอกเมื่อท่านต้องในจะว่าจะมาว่าหนึ่งบุญจะพาเราไงพอที่เราเข้าเนี่ยยังที่เราก็ไม่ได้ดูตลาดทุกวันมีอาหารการตัดไปตามตำราของเราเนี่ยให้ยึดเป็นบุญแบบพยายามละคนตัวไปนั่นอันนี้ก็เป็นบุญเลิศอันนี้ก็เป็นบุญประเสริฐร้ายแล้วก็ทั้งนี้บุญแต่ว่าช่องตัวอันไหนที่บุญมีของเราอันนี้อันนี้เกิดจากมันเกิดวนบ้านเมืองเขาวัสบายพี่น้องวัสบายอย่างที่พี่น้องวัสบายอยู่ในงานตามที่จะถูกเนี่ยวัสบายถูกตัววัสบายให้ละอันนั้นให้ถอนอันนั้นออกต้นกระง่ามันจะดีต้นตัวนี้ต้องมีเกิดขึ้นมาต้นวันนี้ต้องยืนเกิดขึ้นมาในที่นั้นมันจะสบายใจจังดูเต่าเล่าล้านน่าเกิดมากถ้ามันฮัดตาฮัดบ่ายฮัดนกถ้าเจ้าถ้าร้องให้ข้าราชการจะข้าราชการมีว่าตัวบ้างตั้งแต่ว่าแต่ที่ตั้งแห่งนี้ตั้งข้าราชการขอบที่ยักษ์จะถือเป็นต้นข้าราชการแต่ไม่ว่าถ้าเยอะดีให้ทราบนี่ให้ไว้ตายพระเจ้าพระสงฆ์ให้ตั้งใจเคารพให้ไว้ให้อ้อนให้น้อมเพื่อยังตัวหัดเจ้าของหัดใจหัดตายหัดเจ้าของหัดถูกหัดเต่าหลานทั้งหลายพาเป็นสิ่งเป็นท่านแต่ทั้งหลายนับไม่ออกก่อนนี่เป็นยังไงจะไม่สบายความสบายเนี่ยคนน่ะบางคนสบายกินท่านมาแล้วว่าเป็นยังไงเนี่ยคนสร้างเป็นการทำท่านจะได้ของคนนั้นคนที่ทำให้ทุกอย่างคนนั้นจะมาอยู่ว่ามันเยอะเป็นระบาดของเขาเนี่ยถ้าต้นอย่างต้นกลัวเนี่ยชิ้นทำมันยิ่งจะน้อยๆไงนั่นจึงว่าผ่าว่าตัวกันไปถ้าไม่จ่ายจะจ่ายชิ้นทำเล็กชิ้นเนี่ยมันง่ายชิ้นหนังเนี่ยมันอยู่ดีเลยพอหนังมันสบายเลยพอกลัวพอกกินพอกอายกันที่ถ้าเรารู้ชิ้นไม่ได้ท่านมันจะเป็นอย่างเรื่องให้เดือดร้อนชิ้นไปชิ้นเปลือกวัดตัวนั้นนั่นพระพุทธเจ้าตรัสว่าสีเดนาสุปฏิญญังสีเดนาโพธิปัสสะให้ทั้งหลายประการมีศีลมีธรรมและจะนับถืออย่างอื่นต้องให้นั่นและจะนับถืออย่างอื่นจะนับถือผู้ชี้ปีศาจอันนั้นนี่
ไม่ไปถืออันนั้นก็ให้ผลเอาก็ให้ต้นหูก็ให้ต้นเลี้ยงอาตมาเคยเห็นนะนั่นเดินหาตาเขาก็เขาเหยียบผู้ตาเดี๋ยวกันบาดข้าดูข้าเลี้ยงเนี่ยอยู่ข้าร้านมาเลี้ยงเนี่ยเสียเลยนะบาดให้ตาฝนก็ไม่ตาโชกเลยให้ตาตันยืนยืนเป็นโชกเป็นกระโดดขึ้นไปทั้งเขาที่ไหนเนี่ยนี่มันเป็นอย่างไรมันเป็นคนมันตัวตาตัวฝนเราถ้าเราไปบุญไปบานกันทั้งเจ้าเป็นใจกำลังสบายนี่เรื่องอันดังออกจากพระพุทธศาสนาคนไม่รับพุทธศาสนาเพื่อที่มีหนทางอย่างฉันใดฉันนั้นแต่ว่ามันใจยังอยู่ในนั่งทางสอนไม่ออกเกี่ยวกับพุทธศาสนาไปด้านหนึ่งนี่ก็ตั้งไว้จะเพื่อพุทธศาสนานั่นเป็นอะไรก็ต้องเป็นอย่างเป็นอยู่ทั้งด้านเนี่ยถ้าตัวเราต้องเป็นคนตัวเราต้องเป็นตัวเราเป็นพุทธศาสนาอันนี้พุทธศาสนาอยู่นะครับเพื่อพุทธศาสนาแต่ต้องถ้าจะไปอยู่คนมาสำเราตัวง่ายเกิดเยอะตัวเราก็พุทธศาสนาเป็นคนหนึ่งเป็นหรือมันเป็นตัวเราต้องตัวอยู่เป็นเวลาตัวเราต้องตัวอยู่มาตีหลายตัวหน้าเราอยู่คนมันก็ตัวง่ายเกิดอยู่ตัวถ้าอย่างนี้ที่อยู่ว่าที่อย่างหนึ่งว่าเราต้องตัวผู้ยิ่งด้วยกันมันไม่ใช่อันนี้มันจะไม่ใช่อันนี้มันจะได้บอกคนเราจริงๆแต่จะพูดภาษาพูดจังหวะแต่นี่ภาษาที่เราอยู่ในคนพูดที่บ้านไม่รู้ว่าเขาเรียนตัวแต่เราต้องเป็นจังมันใจสมาธิเรื่องจะขอในหน้าตอนสอนญาติโยมอะไรที่เรื่องภาษาสายที่สี่นั่นแหละแต่พยายามนะก็จะได้ผลดีที่บ้านให้พยายามให้รู้ว่าจะพอนั่นคือพยายามที่ไม่น่าใจเขาไม่กินไม่พยายามตาปูต้นกินญาติโยมบ้างสันใดอันนี้ก็ออกเข้าชีวิตของญาติโยมเขาต้องไหนมนุษย์ต้องไหนเกิดมาบนนั้นของที่เราถือว่าอันนี้หน้าเฮ้าอันนี้บ้านเฮ้าอันนี้เนื้อเฮ้าอันนี้กล้วยเฮ้าอันนี้เป็นบัตรเฮ้าอันนี้ตีเฮ้าอันนี้เฮ้าวัดซึ่งเหล่านี้นั่นเป็นของสมุดเป็นของอยู่ในโลกเช็ดเยอะไปอยู่ในโลกเอาไปนั่นไม่ได้ทิ้งไปในโลกเอาไปนั่นไม่ได้ว่าเป็นคนที่สั่งบาปสั่งกรรมสั่งก้นตัวสาร่ามุกก็จะพุกจะตายไปให้วิญญาณได้สมองก็เกิดเป็นปฏิบัติฐานก็เกิดเป็นปัจจุบันก็เกิดถึงแล้วมันควรเป็นอุปสรรคถ้าขึ้นได้นี่เอาไปไม่ได้มันนี่ดีควรพยายามสั่งก็ควรดีอันนี้ต่างงานนี่วันหยุดวันโตวันหยุดวันโตควรเรียนควรทำตัวสั่งคนงานคนนี้ไปให้มันได้เราดูสั่งคนตัวสาระบอกคนเป็นไปพอสิ่งทั้งหลายเราเห็นเป็นสมบัติของโลกเอาไปนั่งอะไรกินนี่แล้วมาสั่งวิญญาณสบายอันนี้ต้องสุขตายสบายใจหน่อยเอาอะไรต่างคนหน้าถ่ายย่ามต่างคนทำอะไรเมื่อเท่าเมื่อเจอเมื่อไหร่ให้ประกันถ่ายย่ามให้ประกันภาวนาเพื่อให้เงินเบิ้งให้คิดเบิ้งให้คิดหน้าเบิ้งเห็นมันคิดแต่ก็ละถ้าหนึ่งว่าละบาปมันเป็นบุญเวลาพุทธศาสนาของเขาจะนั่งบุญตามทั้งหลายทั้งคนจะเป็นตัวผู้อื่นเนอะให้คิดตัวเจ้าของเข้าสั่งเอามันได้คืนสั่งไม่ได้เจ้าประกาศสั่งงานทั้งหมดนั้นสั่งได้ตรงนี้แล้วมีที่อยู่นี่ละแต่นั่งไม่มีสั่งได้คนตายมันก็บุญไม่ได้ถึงนั้นก็เห็นไม่ได้เห็นคนตายบ่ได้เนาะตามันมีแสงวะมันเงียบไหนวะมันเงียบวะทำเงียบไหนก็ดีหูนี่มันยิ่งวะปากนี่มันไหนหรือวะขานี่มันยางเป็นบ่นี่มันจับเป็นบ่ปากนี่เกี่ยวอาหารเป็นบ่ความจะทำอะไรเลยมันเห็นแต่